คุณคิดว่าซากเรือโบราณจะต้องจมอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรเสมอไปใช่ไหมคิดใหม่ครับเพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งวันนี้เราจะพาไปดูเรือโจรสลัดกลางทะเลทรายสุสานเรือยักษ์ใต้สถานีรถไฟฟ้าและเรือกลไฟใต้ไร่ข้าวโพดแต่ที่พีคที่สุดคือการพบคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกในซากเรือยุคกรีกโบราณมันเป็นไปได้ยังไงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือ10อันดับซากเรือโบราณในสถานที่ที่คุณคาดไม่ถึงอันดับ 10 เรือกริปชันเดนอสูรกายใต้ทะเลอันดับที่ 10 เริ่มต้นที่ชายฝั่งสวีเดนในปี 1495 เรือปราสาทลอยน้ำในศตวรรษที่ 15 ของพระเจ้าฮันส์แห่งเดนมาร์กเกิดระเบิดและจมลงสิ่งที่ทำให้โลกโบราณคดีต้องตะลึงเมื่อค้นพบไม่ใช่ทองคำแต่เป็นหัวเรือรูปอสูรกายคล้ายมังกรผสมสุนัขที่กำลังกลืนกินมนุษย์สภาพของมันสมบูรณ์แบบจนน่าขนลุกหลักฐานชิ้นนี้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับศิลปะการข่มขวัญศัตรูในยุคกลางไปตลอดกาลปัจจุบันโบราณวัตถุของเรือกริปชุนเดนถูกนำไปจัดแสดงอยู่ที่เบลกิงเก้มิวเซียมในประเทศสวีเดนอันดับ 9 สุสานเรือเยงนิคาปีรถไฟใต้ดินข้ามเวลาอันดับที่ 9 ข้ามมาที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีในปี 2004 ระหว่างที่วิศวกรกำลังขุดอุโมงค์รถไฟใต้ดินพวกเขาไม่ได้พบแค่เศษซากแต่พบกับสุสานเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกซากเรือกว่า 37 ลำจากยุคไบแซนไทน์ถูกโคลนกลบฝังรักษาสภาพไว้อย่างดีเยี่ยมตะกอนดินที่ทับถมกันอย่างหนาแน่นช่วยปกป้องเนื้อไม้และวัสดุอินทรีย์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์วัตถุที่พบมีตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผาเชือกหนังสัตว์สมุดบันทึกทำจากไม้นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่พิสูจน์ว่าผ้าเรือเทโอโดเซียสที่เคยมีแต่ในบันทึกโบราณมีอยู่จริงอันดับ 8 สุสานเรือสัตทันฮูเรือผีสิงแห่งเกาะอังกฤษอันดับที่ 8 เรือที่ไม่เหลือร่องรอยของเรือที่ทุ่งหญ้าซัฟฟอกประเทศอังกฤษนักโบราณคดีขุดพบหลุมศพปริศนาบนบกเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของยุคแองโกลแซกซอนศตวรรษที่ 6-7 สถานที่นี้มีชื่อเสียงจากการค้นพบเรือยาวที่ถูกใช้เป็นหลุมฝังศพของกษัตริย์หรือนักรบผู้ยิ่งใหญ่แม้ไม้จะผุพังไปหมดสิ้นตามกาลเวลาแต่รอยประทับในดินและหมุดเหล็กยังคงรักษารูปทรงของเรือรบความยาว 27 เมตรไว้อย่างชัดเจนพร้อมสมบัติทองคำมหาศาลหมวกเหล็กโบราณวัตถุชิ้นไอคอนิกที่ทำจากเหล็กประดับด้วยหน้ากากรูปทรงใบหน้ามนุษย์และลวดลายสัตว์สวยงามโล่ดาบนี่คือการค้นพบที่ส่องสว่างยุคมืดของประวัติศาสตร์อังกฤษให้กระจ่างขึ้นในพริบตาอันดับ 7 กองเรือในเขตไร้ออกซิเจน Black Sea Dead Zoneอันดับที่ 7 ลึกลงไปก้นทะเลดำกว่า 2,000 เมตรที่นี่คือ Dead Zone หรือเขตไร้ออกซิเจนและเต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์สภาพแวดล้อมดังกล่าวทำให้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้แต่กลับกลายเป็นแคปซูลการเวลาที่อนุรักษ์ซากเรือโบราณนับสิบลำไว้ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกสิ่งมีชีวิตและแบคทีเรียที่ย่อยสลายไม้ไม่สามารถอยู่รอดได้ผลลัพธ์คือยานสำรวจพบซากเรือโบราณกว่า60 ลำหนึ่งในนั้นคือเรือสินค้ากรีกอายุ 2,400 ปี
ที่เสากระโดงและหางเสือยังคงตั้งตระหง่านราวกับเพิ่งจมลงเมื่อวานนี่คือไทม์แมชชีนใต้น้ำที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาอันดับ 6 เรือวาซ่าความเย่อหยิ่งที่อับปางอันดับที่ 6 เรือรบที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของสวีเดนในปี 1628 เรือวาซาสร้างขึ้นตามพระบัญชาของกษัตริย์กุสตาฟที่ 2 อดอล์ฟเรืออับปางจมลงสู่ก้นทะเลนอกชายฝั่งสต็อกโฮล์มในการออกเดินทางครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 1628 มันถูกออกแบบให้มีปืนใหญ่มากเกินไปจนเสียสมดุลและอับปางลงหลังออกทะเลไปได้เพียง 1,300 เมตรแต่นั่นคือความโชคดีของคนยุคนี้เพราะความเค็มที่ต่ำของทะเลบอลติกทำให้ไม่มีเพลียงหรือหนอนเจาะไม้เมื่อถูกกู้ขึ้นมาในปี 1961 เรือลำนี้ยังคงสภาพสมบูรณ์ถึง 98% กลายเป็นชิ้นงานศิลปะยุคศตวรรษที่ 17 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เหลือรอดมาได้ปัจจุบันจัดแสดงอย่างสมบูรณ์แบบที่พิพิธภัณฑ์วาซาในประเทศสวีเดนอันดับ 5 เรือไวกิ้งโอเซเบิร์กพาหนะสู่ปรโลกอันดับที่ 5 ใครจะคิดว่าเนินดินในฟาร์มของนอร์เวย์จะซ่อนเรือไวกิ้งที่สวยงามที่สุดในโลกไว้เรือไวกิ้งยาว 22 เมตรสร้างจากไม้โอ๊กในศตวรรษที่ 9 ซึ่งค้นพบในสภาพสมบูรณ์ที่สุดในโลกเมื่อปีค.ศ. 1904 ณ เนินฝังศพเมืองทอนสเบิร์กประเทศนอร์เวย์เรือโอเซเบิร์กไม่ได้จมน้ำแต่มันถูกลากขึ้นบกเพื่อใช้เป็นโลงศพสำหรับสตรีชั้นสูงของชาวนอร์สถูกฝังลึกพร้อมกับม้าสุนัขข้าวของเครื่องใช้เกวียนและรถเลื่อนรวมถึงลวดลายไม้ที่สลักรอบเรือคือหลักฐานชั้นยอดที่บอกเล่าถึงความรุ่งเรืองของวิถีชีวิตชาวไวกิ้งอันดับ 4 เรือกลไฟอาราเบียถามแคปซูลอ้ายทุ่งข้าวโพดอันดับที่ 4 หากคุณเดินเล่นในทุ่งข้าวโพดรัฐแคนซัสแล้วเครื่องตรวจจับโลหะดังขึ้นคุณอาจจะเจอกับเรือกลไฟทั้งลำเรืออาราเบียจมลงในแม่น้ำมิสซูรีในปี 1856 เรือชนเข้ากับซากต้นไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำอย่างรุนแรงและจมลงอย่างรวดเร็วโชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่สัมภาระและสินค้ากว่า 200 ตันที่ตั้งใจจะนำไปส่งตามเมืองต่างๆได้หายไปใต้แม่น้ำเมื่อเวลาผ่านไปเส้นทางของแม่น้ำมิสซูรีได้เปลี่ยนทิศทางทำให้ซากเรือกลไฟอาราเบียถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกราว 14 เมตรกลางทุ่งนาในรัฐแคนซัสในปีค.ศ. 1988 กลุ่มนักสำรวจท้องถิ่นนำโดยครอบครัวฮอลลี่ได้ใช้เครื่องตรวจจับโลหะและแผนที่โบราณจนค้นพบซากเรือและกู้สินค้าขึ้นมาได้สำเร็จพวกเขาพบเสื้อผ้าเครื่องมือและอาหารกระป๋องที่ยังคงสภาพสมบูรณ์จนน่าตกใจโคลนที่ไร้ออกซิเจนได้แช่แข็งเสี้ยวเวลาของยุคบุกเบิกอเมริกาไว้ใต้พื้นดินกลายเป็นคอลเลกชันโบราณวัตถุยุคก่อนสงครามกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันดับ 3 เรือบอมเจซุสขุมทรัพย์กลางทะเลทรายอันดับที่ 3 การค้นพบสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแอฟริกาตะวันตกในปี 2008 เกิดขึ้นในเหมืองเพชรกลางทะเลทรายนามิบในขณะที่คนงานเหมืองเพชรของบริษัทดีเบียสภายใต้พื้นทรายที่แห้งแล้งซึ่งเคยเป็นก้นทะเลมาก่อนคนงานกำลังสูบน้ำออกจากชายฝั่งพวกเขาพบซากเรือบอมชีซัสของโปรตุเกสที่หายสาบสูญไปในปี 1533 พร้อมกับเหรียญทองคำสเปนและโปรตุเกสกว่า 2,000 เหรียญแท่งทองแดงหลายหมื่นปอนด์งาช้างกว่า100 ชิ้นอาวุธและเครื่องใช้ส่วนตัวของลูกเรือ
เรือลำนี้เกยตื้นและถูกทะเลทรายกลืนกิน เนื่องจากถูกฝังใต้ทรายทำให้สภาพเรือและสิ่งของได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเยี่ยม เป็นการพบกันระหว่างความโหดร้ายของธรรมชาติและปริศนาแห่งยุค อันดับ 2 เรือสุริยเทพของคูฟูพาหนะข้ามมิติ อันดับที่2นี่คือเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่กลับไม่เคยสัมผัสน้ำแม้แต่หยดเดียวสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสำหรับพิธีกรรมทางศาสนามากกว่าการใช้งานจริงเรือไม้โบราณอายุราว 4,500 ปีที่ถูกฝังไว้บริเวณฐานมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ 4เพื่อใช้เป็นพาหนะนำดวงวิญญาณของฟาโรห์คูฟูเดินทางไปสู่โลกหลังความตายนักโบราณคดีขุดพบบ่อหินปูนที่ปิดผนึกชิ้นส่วนไม้ออร์แกนิกกว่า 1,200 ชิ้นเมื่อนำมาประกอบกันมันคือเรือสุริยะเทพขนาดยาว 43 เมตรอายุ 4,600 ปี สร้างขึ้นด้วยเทคนิคการร้อยเชือกสุดซับซ้อนโดยไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวปัจจุบันจัดแสดงที่แกรนด์อียิปเชียนมิวเซียมซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ใกล้กับมหาพีระมิดกิซ่าเพื่อการอนุรักษ์ที่ได้มาตรฐานระดับโลก อันดับที่ 1 ซากเรือแอนติคิเทราคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก และอันดับที่ 1 ตกเป็นของซากเรือแอนติคิเทราเป็นเรือบรรทุกสินค้ากรีกโบราณที่อับปางลงบริเวณนอกชายฝั่งเกาะแอนติคิเทราประเทศกรีซเมื่อราวศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาลสถานที่พบอาจจะดูธรรมดาคือก้นทะเลแต่วัตถุที่พบข้างในนั้นเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลนักดำน้ำพบก้อนทองสำริดประหลาดเมื่อนำไปสแกนด้วยรังสี X โลกก็ต้องช็อกเพราะมันคือเครื่องจักรฟันเฟืองสุดซับซ้อนอายุมากกว่า 2,000 ปีที่ใช้คำนวณตำแหน่งดวงดาวสุริยุปราคาและปฏิทินดาราศาสตร์ได้อย่างแม่นยำนักวิทยาศาสตร์ขนานนามมันว่าคอมพิวเตอร์แอนาล็อกเครื่องแรกของโลกซึ่งเทคโนโลยีระดับนี้หายสาบสูญไปนานกว่า1,000 ปีนอกจากกลไกดังกล่าวแล้วยังมีสมบัติล้ำค่ามากมายเช่นรูปปั้นสำริดและหินโอนขนาดเท่าของจริงเครื่องเคลือบดินเผาเครื่องประดับทองคำและเหรียญกระสาบปัจจุบันวัตถุที่คนพบทั้งหมดถูกจัดแสดงอยู่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเอเธนส์และนั่นคือ10การค้นพบซากเรือโบราณทั่วโลกที่พิสูจน์ให้เห็นว่าโลกใบนี้ยังมีปริศนาซ่อนอยู่อีกมากมายไม่แน่ว่าใต้ผืนดินที่คุณกำลังยืนอยู่ตอนนี้อาจจะมีประวัติศาสตร์ระดับโลกลับไหลอยู่ก็เป็นได้คุณผู้ชมคิดว่าการค้นพบอันดับไหนที่น่าทึ่งที่สุดลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบเนื้อหาการไขปริศนาประวัติศาสตร์และการเล่าเรื่องลี้ลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับหมุนไปทำไมโลกยังซ้ำรอยในตำราไม่มีคำตอบหรือแค่เรามองข้ามไป